ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะประกาศว่าไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนี้จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งเกษตรกรนั้นจะต้องเตรียมพร้อมเฝ้าระมัดระวังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะแล้วก็ต้องหาไม้ค้ำยันด้วยโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกจะได้รับผลกระทบก่อนจากพายุฤดูร้อนในวันพรุ่งนี้ส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเริ่มได้รับผลกระทบไปตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ค่ะ